ความรู้แล้วก็เอาไปปรับในเรื่องการทำงานแก้ไขปัญหาในการทำงานแล้วก็ทำไงถึงจะออกมาดีก็จะมีความรู้ในเรื่องแล้วไปต่อยอดทำธุรกิจในสามารถที่จะ มาไปทำได้เลยไม่ต้องแต่งเลยเข้าใจดีมากครับ โอเคครับแล้วรสชาติลูกชิ้นเราเป็นยังไงบ้างครับ เยี่ยมครับ รสชาติอร่อยมาก อร่อยแบบสามารถที่จะเอาไปสู้เจ้าอื่นได้ โอเคครับเฮียเป็นไงบ้างครับเฮีย ดีครับผมไม่ค่อยมีความรู้แต่ แต่จากการที่ได้เรียนตั้งแต่เช้ามาเป็นยังไงบ้างครับ ไม่ดีครับรู้เรื่องเลย รู้เรื่องใช่ไหมครับ มีเงิ เข้าน ใจ เยอะ ง่าย ซื้อเครื่องมาทำได้ ต้องไปทำจริงเลย ใช่ ครับ